เก่าเลยเก่าที่ไหนอะพี่เก่าอะเขามีหลายสีปลาจานปลาแบนอะน่าจะอันนี้ปลาแบนปะไม่รู้แม่ไม่รู้ปลาอันนี้ปลาอะไรเหรอปลาอะไรจ้าปลาไทยขาวปลาข้าวใสอันนี้ปลาอะไรเหรอคะสลิดทะเลขอบคุณด้วยนะลูกให้ตอนนี้เราอยู่ที่หาดราวัยอาหารทะเลหาดราวัยอาหารทะเลจะอยู่ข้างในเขาบอกตรงนี้นักท่องเที่ยวจีนเยอะมากเขาจะมีผลไม้มีร้านเต็มเลยเดี๋ยวเราไปดูกันมีกุ้งมังกรมีหอยปลาเก๋ากั้ง300นะอันนั้นกุ้งมังกรตัวใหญ่7 สีใช่ไหมพี่ส้มไปใกล้ๆหน่อยได้ปะนี่คือดิสกุ้งมังกรกุ้งมังกรล็อบสเตอร์ตัวใหญ่มากในนั้นก็มีปลาเก๋ามีอะไรเต็มเลยค่ะเนี่ยมีกุ้งลายเสือตรงนั้นปูตรงนั้นก็มีอันนั้นก็กุ้งมังกรแต่อันนี้นะเขาที่เขาเรียกเป็นกุ้งกุ้งมังกร7 สีพวกที่ระทึกเปลือกหอยที่ระทึกหอยอะไรกันบ้างก็ไม่รู้ตัวเบลอเลยเยอะมากมายหอยบ้งหอยเบี้ยปลาเก๋ารู้ว่าหอยแต่ไม่รู้อะไรในปลาหมึกนี่หอยเป๋าฮื้อหอยเป๋าฮื้อหมึกแล้วยังเป็นอยู่เลยอ่ะนี่เหมือนหอยเชลล์อันนี้หอยนางสาวเป็นพวกเปลือกนี่สาลายเหรอสาลายพวงน้องนนอันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะเหมือนหอยเชลล์เหรอไม่รู้เหมือนกันเนี่ยที่เรารู้ว่ากุ้งมังกรนั่นหอยเชลล์เชลล์เหมือนกันแต่นี่หอยปั๊มเชลล์นี่เป็นเลยอ่ะหอยนางรมครับต่อได้ครับนี่ตัวนี้ต้องกลางเลยครับมังกร5 สีเลยครับไม่ใช่7 สีเหรออันนี้จะเป็น7 สีอยู่มี7 สีอันนี้5 สีอันนี้ตัวเมียครับผมตัวเมียด้วยใช่ตัวนี้เหรอมันคนนี้หวานเหมือนกันตั้งผมเลยขอบคุณกุ้งก็ลดได้400ผมเป็น150เหลือ400ตัวใหญ่นี่เหลือ1,000ทุเรียนก็มีปลาเก๋าเป็นเก๋าแยกได้กุ้งมังกรวันนี้85นี่คนไทยเหลือ100 เดียวได้เหลือกิโลละ100 เดียวถ้าต่างชาติ850คนไทยเหลือ100 เดียวนะครับใช่กุ้งตัวใหญ่มาก85นี้คนไทยเหลือ650ราคาคนไทยไม่ใช่นะดูเหมือนแพงไม่ใช่นะเราต้องอันนี้เป็นราคาต่างชาติราคานักท่องเที่ยวดูอยากกินอ่ะนี่ตัวหนึ่งก็ประมาณ300 กว่าบาทเองมังกรปลาก็ตัวหนึ่งประมาณ300 กว่าบาทกันอ่ะ
เขาลุมอะไรกันอะเราไปดูมั้งสิเขาลุมอะไรกันอะอ๋อเขาลุมอาหารเขาก็ลุมอาหารทะเลแหละ กุ้งไม่ลดได้ไปนะครับ1,000ก็ได้ นี่เราต้องถามเขาก่อน เพราะว่าราคาคนไทยต่างชาติ กุ้งไม่เป็นไซส์905เหลือ400เลยพี่不是姐姐，不是价格最 กุ้ง 低 ไซส์ 嘛， พันสองเห 我 ลือ 就 กิโล 打 ละ500เลยพี่ อย่าดูป้ายราคาเราต้องถามนะอันนี้ปลาเก๋านี่ปลาเก๋าหมึกกระดองตัวเบลอเลยอ่ะ หมึกกระดอนมันเป็นมันตาย พวงละ100นี่หอยนางเขากินกันเหรอ ด้านหอยเชลล์ หอยหน้ายักษ์แต่ที่รู้เนี่ยปลานกแก้วคนจีนเขากินกันก็ได้ปลานกแก้ว จ๋า ออกมาแล้วค่ะ ไม่ได้แพงนะคะ ถ้าเป็นราคาคนไทย ถามก่อนค่ะ อย่าดูป้ายนะคะ เมื่อกี้ไปเช็คราคามาแล้ว ราคาต่างชาติ1,800ราคาคนไทย100เดียว แล้วก็มีอะไรนะ กุ้งเนาะกุ้งเป็นกุ้งลายเสือ แม่เจ้าเขาขาย 8,500 แต่ราคาคนไทย300จ้า มีอาหารทะเลหลายอย่างที่น่าเศร้ามากเลย แต่พอเราก็พูดอะไรไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเขาก็จะกระโดดถีบก้านคอเอาให้ปลานกแก้วเยอะมากเลยเขาขายปลานกแก้วเยอะมากเลย เศร้าแล้วหดหูมาก จริงๆแล้วไม่ควรจะกินเขาเลย โอเค วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ตอนแรกว่าจะมาหากินอาหารทะเลเนาะ พอไปเจอว่าเขาขายปลานกแก้วอะขายโลละ200เองอะมันคุ้มเขาไหมอะเศร้า โอเค เดี๋ยวไปหากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าไม่คงไม่กินละอาหารทะเล เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ